มาแล้วครับทะเลผัดผงกะหรี่มีทั้งกุ้งปลาหมึกทรงเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันครับครัวมาเรียมนะครับแหลมโพสุราษฎร์ธานีนะครับหลายรายการเลยเดี๋ยวเราจะทยอยชิมให้ผู้ชมผู้ฟังดูนะครับอร่อยชิมเพลินนะครับกินอาหารทะเลนะครับที่แหลมโพสุราษฎร์ธานีท่ามกลางบรรยากาศชายหาดแสนสวยครับ